ครับพี่น้องบอกกันตอนบ่ายครับนี่มีสายได้มาหน้าผ้าพี่น้องมาว่าสิผ้ามายิงนกกินหมักตะกบอยู่เทียงหม่องเก่านี่นะครับวันนี้มันเศร้ามาตัดหญ้าพัฒนาสวนเกษตรพี่น้องกำลังสิเริ่มเฮ็ดสวนเกษตรครับปลูกตะไคร้ปลูกกล้วยปลูกข้าวไผ่กับปลูกไว้แน่แล้วนะครับต้นกระเจี๊ยบแดงครับอันนี้สำหรับกินหมากกินผลพี่น้องต้มเอาไว้ถ้าต้มเฮ็ดน้ำกระเจี๊ยบครับนี่นะครับไม้เฮากับต้นนี่แหละเมื่อเช้ามาตัดหญ้าเห็นนกมันเข้าร้ายพี่น้องมันตะกบสุกร้ายก็เลยว่าพาพี่น้องมาหาหลานอย่างนั้นนะครับตัดหญ้าพันในเลี้ยวครับนะครับแต่ยังไม่ได้ตัดอยู่ทำจังหน่อยครับต้นกล้วยกำลังออกนี่พี่น้องอันนี้ขอกไก่ครับเดี๋ยวพาพี่น้องย่างมึงสวนเกษตรเล็กน้อยครับเฮ็ดไว้หลายปีเลยพี่น้องแต่ว่าบ่ค่อยได้ดูแลครับอันนี้ต้นกล้วยครับต้นกล้วยเป็นคาต้นหมกม่วงครับทั้งนี้ก็ไผ่นี่ครับปลูกตะไคร้ไปทั้งนาไปแล้วพาพี่น้องรอบเบิ่งจังน้อยพี่น้องเดี๋ยวพาไปจอบยิงนกครับเดี๋ยวติดกล่องใส่ปืนพี่น้องมึงเลยมันนี่ครับหน้าเขาก็ให้นึงพี่น้องเฮ็ดเกษตรผสมผสานคือเพื่อนว่านะครับร่องเบิ่งเริ่มปลูกตะไคร้ครับตะไคร้ผมจะปลูกไว้ตามแนวนี้เลยครับออกไปทางนาครับต้นกล้วยพี่น้องก็ยังพอพี่น้ำอยู่นะครับน้ำฝนให้เดียวนี่แหละพี่น้องทั้งหุ่นก็ยังขาวดินยังขาวอยู่ครับขาวกำลังเกิดทั้งยอดไม้อันนี้ก็เริ่มเคี้ยวเลยครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปจอบยิงนกครับเดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะเบิ้งทัวร์เลยครับน้องใหม่กำลังออกร้ายพี่น้องเป็นไผ่ตรงริมแรงครับไผ่กิมซุ่งครับปลูกไว้3 กอพี่น้องอยู่ทั้งอยู่เถียงหุ่น2ครับนี่ก็เริ่มไว้ล่ำนะครับอันนี้ไว้ล่ำใหม่ประมาณ3-4 ล่ำพี่น้องเหลือหันกับสีซับตัดไปกินตัดไปขายนะครับเหลือกินกับขายพี่น้องไปหลุ่นเบิ้งนกเลยครับบ้านว่าเฮาสิได้บ่ไก่ก็มีพี่น้องก็ได้ขายครับผมพลาดแล้วว่าสิติดกล่องสิเพื่อนพี่น้องเบิ่งบ่แล้วอุปกรณ์ติดตั้งมานำซ้ำครับบ้านอาจสิบ่ได้เห็นนกตอนยิงได้พี่น้องแต่ว่าสิเห็นช็อตยิงครับแต่ว่าสิบ่เห็นตัวนกถ้าถ่ายเบิ่งตอนยิงตกงานพี่น้องกันแม่นยิงถือกะครับผมเดี๋ยวลุ้นพร้อมกันเลยครับนี่ไม้เฮามาสุกร้ายครับตะกบสุกเต็มต้นเลยพี่น้องมามือนี่ครับนกห้องแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราไปข้าวครับเสร็จอาวุธก่อนมาแล้วครับ
พี่น้องมาแล้วครับเบิ้งเขาสิได้ยิงลงเลยไปเลยพี่น้องพี่น้องยังอยู่ไปเมื่อเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยหนกร้ายครับมันสิได้ยิงไงพี่น้องเบิ้งบ่มาเนี่ยเอาใจเย็นนะพี่น้องอดใจรอจังหน่อยครับมาเดี๋ยวครับเดี๋ยวให้สองยิงครับอาจจะเป็นมุมกว้างได้พี่น้องเด้อกันออกไปข้างนอกแล้วมันตื่นครับมันนี้ต้องหาบังยิงผ่านหุ่งผ่านส่องหลังคานะครับนะเพชรมันยังมีตัวหนึ่งพี่น้องนะบ่เห็นครับใจเย็นได้พี่น้องเด้อต้นข้าวเป็นสุดมากครับบ่ได้ยินพี่น้องไปเลยพี่น้องหลังจากเห็ดจอมยิงนกประมาณครับเดี๋ยวพาไปปลูกต้นกล้วยมาเนี่ยพาพี่น้องมึงช่วงเกษตรสลับซับเพียงไปกันพี่น้องเนาะครับออกล่าครับเห็ดสวนเกษตรพี่น้องปลูกสวนเกษตรผสมผสานพร้อมครับหน้าเขาห้องกะที่ว่าพอได้อยู่ครับน้ำก็มีอยู่นี่ครับจะอมเนื้อฟักขาก็มีหน่อไม้หน่อยังก็มีพี่น้องมีครบว่ามันเกือบครบทุกอย่างนะครับยินนี่แต่ว่ามันมาทันงามพี่น้องกล้วยนี่ก็สิได้ขยายนอออกไปปลูกอีกครับตะไคร้กันนี่หน้าเขากันหมดได้เดี๋ยวพี่น้องสองให้ผสมผสานครับไปนี่นะครับผู้ดูแลสวนเกษตรสาระบ้านหน้าเกษตรผสมผสานพี่น้องเฮ็ดสุยางนี่ครับปลูกมาเศร้าเลยตะไคร้พี่น้องนี่ตะไคร้นี่กล้วยกับต้นเก้านะครับไปพี่น้องปลูกให้มันแล้วขึ้นไปเดี๋ยวอื่นมาปลูกอีกครับพุดลุ้มไปประมาณ5 ลุ้มครับอยู่นี่แต่ว่าต้นเป็นกล้วยพันธุ์กล้วยน้ำว้าพันธุ์พระเทพครับอันนี้นะเลยสามารถปลูกไว้ครับมันงามพี่น้องกล้วยนะเดี๋ยวให้เพื่อนพูดลุ้มใหม่ครับลุ้มนี่มันหน่อยโพดเกษตรพอเพียงเฮาปลูกไปเรื่อยๆครับปลูกทุกอย่างที่กินพี่น้องกินทุกอย่างที่เจ้าของปลูกนะครับเอาดินไหมนะทุกคนต้มเลยบ่ต้มเลยต้มเลยนี่จะไปเป็นของเจ้าเครื่องที่มันมาส่งพอนี่ของจะพดอยู่ตรงแหล่งโอเคมัน
อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์พระเทพครับนี่ครับเริ่มปลูกอันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบพี่น้องตะไคร้ปลูกมาเศร้านะครับนี่ครับผมปลูกเป็นแนวเลยพี่น้องแนวตามถนนเลยครับเนี่ยผสมผสานครับเดี๋ยวมือเดี๋ยวสิเอาคามาลงเองพี่น้องลงคาสลับช่องว่างนี่ครับสลับช่องว่างไปเรื่อยๆครับคานี่เป็นรอบๆทั้งในครับมันเป็นกอไผ่พี่น้องอันนั้นกอไผ่ตรงนุ่มแรงครับเอาปล่อยใบล่ำนะครับมองหันครับมีทั้งคาทั้งมันพี่น้องไปพาพี่น้องย่างเบิ้งเลยครับยิ่งนกกับประมาณนะครับสลับกันเป็นไปพี่น้องเบิ้งคลิปล่าแน่เบิ้งคลิปเพชรเกษตรแน่ครับผมอันนี้เป็นขั้นนี่เป็นมันแก้วพี่น้องหรือว่ามันเทศครับกับมีหยามียังขืนแน่นะครับนี่เป็นหน้าเขาครับหน้าวานพึ่งวานครับมันมีฝนมันแรงพี่น้องมองนี่ครับเดี๋ยวมีกล้วยครับกล้วยอันนี้เขาเอิ่นปากช่อง50ครับตัวนี้เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์ซื้อมาจากตลาดครับมีคามียังเพิ่นปลูกไปครับมีกอไผ่พี่น้องไผ่ตรงนุ่มแรงนะครับอันนี้นี่ก็ปลูกไว้3 กอครับซื้อมาอีกกอหนึ่งมาข้างในเอาลงอยู่ครับกำลังหาหมองลงอยู่พี่น้องกำลังตัดหญ้าทางนี้ยังไม่ได้พัฒนาครับว่าสิให้เพิ่นตัดหญ้ามาแรงครับอันนี้ก็เป็นเพื่อบวบพี่น้องกินยอดครับกินยอดกินหมากอันนี้ก็กระเจี๊ยบครับส่วนนั้นมีคนมารับซื้อก็เลยปลูกครับกระเจี๊ยบปลูกหลายครับอันนี้เป็นสวนมะเขือพี่น้องปลูกไว้พ่อเด็กกินครับนะครับนี่มะเขือขาวกับมีพี่น้องตัวนี้เป็นมะเขือเขียวไล่ครับนะครับสวนเกษตรผสมผสานพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆครับผมตามที่เฮามักกินนะครับเป็นมะพริกบางอย่างก็มีพี่น้องอันนี้เป็นขอกไก่เนี่ยมีรอบเลยครับทั้งฝุ่นก็มีครับนี่คือเป็นบวบมะพริกต้นเดียวนี่ก็เลือกกินนะพี่น้องต้นเนี่ยกินหมดปีครับอันนี้เป็นบ่อปลาพี่น้องยังไม่ได้เมียนมันไม่ได้เก็บของออกอยู่ครับเพราะสิลงปลาดุกพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามครับว่าสิลงหลายบันไดเป็นไก่เป็นยังกับมีครับไก่มีซื้อหมองพี่น้องที่นี่ครับนี่เป็นมะเขือคืนพี่น้องมันหยาบมันเหนียวเพิ่นว่าบ่เคยกินครับว่าสิตะกร้าก็คือนี่แหละพี่น้องแดงเบิดบ่มีน้ำมีฝนนั่นนี่เขามันนี่เป็นยอดครับของนี่ก็เป็นบวบครับเป็นมันเท่าเป็นบกฮุงพี่น้องผสมผสานครับปลูกพื้นที่หน่อยครับไรหนึ่งกับอีก2 งานพี่น้องปลูกแซมกันไปเรื่อยๆครับเป็นบกบวบเป็นบกฮุงนี่ทุกอย่างครับเดี๋ยวตัดหญ้าพัฒนามองนี้ออกเลยกันเสียวต้นใหม่มาลงพี่น้องขั้นนี่ต้นบกม่วงต้นยังเหรอครับเป็นต้นบกทั่วแห่พี่น้องก็ไผ่อันนี้เป็นก็ไผ่ตะเก่าครับก็ไผ่ทั้งทึ่งนี่เป็นสาพี่น้องแต่ว่าเป็นบะเม็นสาจากของเป็นสาร่วมเฮ็ดนำกันญาติพี่น้องครับทั้งนี้กันขั้นนี้ก็ว่าสิตัดหญ้าออกเลยสิลงต้นใหม่พี่น้องเราติดตามนะครับคลิปต่อไปว่าสิลงต้นยังนี่เป็นกล้วยอันนี้เป็นต้นดอกจักเพิ่นเอื่นดอกยังนะครับอันนี้กันอันนี้เป็นต้นหมากลีไม้พี่น้องหรือว่าต้นเพกาครับพอได้อยู่ได้กินพี่น้องต้นนี้กันต้นน้อยกำลังเกิดใหม่ครับต้นม่วงเขาก็มีครับเป็นม่วงสวกอันนั้นครับอันนี้ม่วง3 ฤดูพี่น้องต้นพักก็มีครับพักยี่หุ่มต้นกล้วยไก่ยังคาเฮาก็มีครับอันนี้คือบริเวณน้ำฝนพี่น้องใส่น้ำบาดาลครับอยู่นี่จองมาแล้วประมาณ2-3 ปีครับต้นกล้วยเนี่ยผมก็ได้ตัดออกแล้วผมจะให้มันเกิดใหม่มันเป็นคาครับคาบ้านเฮาเนี่ยนะคาพื้นบ้านธรรมดาครับมันเป็นคาเหลืองพี่น้องอันคาเหลืองสิเป็นต้นนั้นครับอันนี้เป็นต้นม่วงเขียวเสวยพี่น้องอันนี้ก็เป็นกล้วยพันธุ์พระเทพครับอันนี้นำว่าอันนี้เป็นดอกจำปีขาวครับอันนี้ปลูกไว้แต่ห้อยมาไล่ขายครับตัวนี้อันนี้เป็นกล้วยหอมเขียวครับอันนี้ก็เป็นกล้วยพันธุ์พระเทพเพื่อนครับนี่เป็นหน้าเขาพี่น้องนี่ครับเกษตรผสมผสานเฮ็ดไว้พอได้อยู่ได้กินเลือกกินเท่ากับจังขายพี่น้องครับผมเบิ่งไปเลยครับ
นี่ครับอันนี้เป็นกล้วยหอมทองพี่น้องแล้วต้นเดียวนี่นะครับอันนี้เป็นดอกแค่ครับใกล้กับหลายอยู่แล้วพี่น้องมีคนไปซื้อไปส่วนไปตีกับขายครับบ่มีคนมาซื้อกับขายกิโลครับไก่นี่เพราะว่าเลี้ยงเป็นไก่ส่วนครับพี่น้องนี่ก็เป็นตะไคร่มองนี่ก็ตะไคร่ครับผมตะเกามันบ่ทันได้ตัดหญ้าพี่น้องอาจจะหกแน่ครับเดี๋ยวผมสิตัดหญ้าออกแถวนี้แล้วก็ผมว่าสิเอาต้นหงวงมาลงครับแนวนี่ไปหากอไผ่ครับผมว่าลงต้นหงวงประมาณจัก3-4ต้นนะพี่น้องต้นน้ำใหญ่แน่ครับเดี๋ยวนี่เป็นบักตูมซาอูพี่น้องมันก็ไผ่หน้าเขาครับหน้าเขาบหลายดอกพี่น้องเฮ็ดพ่นได้อยู่ได้กินครับเกษตรผสมผสานปลูกไปเรื่อยๆครับครับผมไปมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อสลับสเปงไปน้องพี่น้องเนาะกับเกษตรกับออกล่าครับมีล่าแน่พี่น้องเบิ่งแล้วก็มีเฮ็ดเกษตรนะพี่น้องเบิ่งพร้อมครับติดตามไปเรื่อยๆครับผมว่าเฮาจะเฮ็ดหยังแน่ครับผมคลิปนี้ก็คือสิฝากพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้แหละครับไปมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สายลาบ้านนานะครับเด้อเฮ็ดเกษตรพร้อมล่าพร้อมครับมีเวลาก็ล่ากลางเว้นเฮาก็เฮ็ดเกษตรครับค่ำมาเฮาก็ล่าหรือว่าล่าตอนกลางวันก็แล้วแต่ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับพบกันคลิปหน้าครับผม